จะสรรเสริญพระเจ้าของเราแล้วใช่ไหมครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี2017ส่งท้ายปีเก่าหวังว่าเราทั้งหลายจะมั่นใจตลอดมาทั้งปีว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ในชีวิตของเราและพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นและมากขึ้นในปีต่อไปในชีวิตของเราด้วยเอเมนไหมครับถ้าเราพร้อมเราจะลุกขึ้นยืนในเกียรติพระเจ้าของเรานะครับและเราจะร่วมมือกันด้วยกันนะครับ Shall we stand up to the Almighty God and then we shall praise the Lord together okay คุณเชื่อว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ครับมีของบางสิ่งที่ฉันไม่รู้มีที่บางแห่งฉันเปิดไม่ได้แต่ฉันแน่ใจเราจะเพียงแค่ขอแค่ให้ฉันให้คุณความรัก
ในชีวิตใครครับชีวิตฉันและชีวิตคุณเชื่อบอกพระเจ้าดีครับในชีวิตคุณพระเจ้าเทียนแท้ทิ้งแท้ในใจในชีวิตคุณเองพระเจ้าสำเพียงแท้ในใจของเราให้ปี2018นี้เราจะเห็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าแท้จริงและพระเจ้าสำแดงความจริงแท้ของพระองค์ให้เราได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นเอเมนไหมครับเพราะพระเจ้ากำลังเที่ยงแท้เราจะเข้ามาหาพระเจ้าด้วยความถ่อมใจด้วยใจที่ถ่อมลงต่อหน้าพระพักของพระเจ้าเราอยากจะร้องบทเพลงจากหัวใจที่เราเริ่มต้นปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ด้วยการมีหัวใจถ่อมพระเจ้าหัวใจที่อยากจะพึ่งพาพระองค์อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความเต็มใจเหมือนกับในพระวจนะของพระเจ้านะครับในหนึ่งโซนานบทที่7ข้อ14ได้บอกไว้นะครับว่าเวลานี้เราจะถ่อมใจลงอธิษฐานสวยหาพระพักของพระเจ้าและเมื่อไรก็ตามที่ประชากรของพวกเราถ่อมใจลงต่อพระพักของพระเจ้าพระองค์จะทรงโปรดรักษาเยียวยาแผ่นดินของพระองค์ให้หายและเป็นสมบูรณ์นำพาการฟื้นฟูในพื้นดินและแผ่นดินโลกนี้อีกครั้งหนึ่งผ่านหัวใจของเราที่เข้ามาพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันครับด้วยหัวใจที่ถ่อมลงต่อพระพักของพระเจ้าทุกวันเวลา
เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจและด้วยความรักและมหัศจรรย์ขอเปลี่ยนแปลงชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายและสร้างข้าพระองค์ขึ้นใหม่ให้สิ่งเก่าๆได้ล่วงเลยไปและกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้นขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้ถูกสร้างใหม่โดยพระองค์เพื่อพระองค์และข้าพระองค์ได้เป็นของพระองค์มีชีวิตดำเนินอยู่ด้วยเพียงเพื่อตัวข้าพระองค์ต่อไปแต่เพื่อพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงมอบให้ข้าพระองค์ถวายขอพระคุณพระเจ้าที่ทรงรักษาแผ่นดินนี้ให้หายรักษาชีวิตของข้าพระองค์ให้หายดีรักษาจิตวิญญาณของข้าพระองค์ให้หายและปลอดภัยและจำเริญใหญ่โตขึ้นในพระพักของพระเจ้าขอพระองค์ทรงรวยพระพรขอพระเจ้าทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณฟื้นฟูชีวิตของข้าพระองค์ให้จำเริญขึ้นในปีหน้าฟ้าใหม่ที่จะมาถึงนี้ร่วมกันเราขอพระคุณพระองค์ในพระนาม